วัสดีครับผมพามาเลาะเก็บลูกท้อพี่น้องเอ้ยแก่แล้วน้องดูลูกท้อเอาพี่น้องนี่อันนี้ไม่ใช่ลิงถือลูกท้อนะพี่น้องอันนี้คนถือลูกท้อมีโปรตีนสูงบำรุงร่างกายโอเคครับ